เป็นคู่ที่สมแล้วชื่อไฟเพราะว่าเหมือนลิ้นกับฟันที่แต่บทสรุปเขาก็จะมีเหมือนพี่ๆทุกคนนะคะก็จะมีความรักแต่ว่าการดำเนินเรื่องอ่ะของพี่แต่ละคนเขาก็จะมีความละมุนละม่อมที่แตกต่างกันไปคืออย่างพี่ดีนที่เราก็เห็นจะแบบซึนๆเปิดเรื่องด้วยความซึนๆพี่น้ำก็จะมีมาดเท่ๆค่อยๆแบบว่าซึมพี่ไฟก็จะมีความแบบเท่ๆเก๊กๆเนี่ยอย่างเงี้ยแบบหล่อๆแต่คนเนี้ยมีความรู้สึกว่าเป็นลูกเล็กที่เปิดมาแล้วทุกคนจะต้องแบบโอ้โหนี่มาอยู่เป็นพี่น้องได้ยังไงฉีกพี่ฉีก พี่ฉีกน้อง ฉีกน้องออกมาเลย จะรักกันกี่โมงฮะ จะรักกันอยู่เขารักกันตลอดนะเธอจะไปเอาในภาพในซีรีส์เขามีรักเดี๋ยวก็จะมีรักไปเรื่อยๆในชีวิตจริงเขาก็รักกันนะ นี่รักกันตลอดจริงไหมตัวน้ำหนึ่ง คะ ค่ะ รักกันตลอดจริงไหมฮะ รักกันค่ะ เปลี่ยนตะกุตะกักเปลี่ยนไป เดี๋ยวจะดูแปลกๆแล้ว ดูแบบเนยว่าไงรักกันตลอดจริงไหมเรา รักกันบ้างงอนกันบ้างรักกันบ้าง ไม่รักกันจะอยู่มา9 ปีได้ยัง เอ ไง อ ไม่อันนี้คือ เราควรจะอยู่ตรงนี้เปล่าวะ อยู่ก่อนสำหรับน้ำหนึ่งครับ เรื่องนี้เป็นยังไงบ้างครับโซดาคณี โหเป็นเรื่องที่ เชื่อไหม ทำไมฮะ แรกๆคนไหนน้ำหนึ่งคนไหนเลย เอ้า อาทีเนี้ยน้ำหนึ่งว่าไงคะที่หันไปพูดเอ้ามันเสียมาจากฝั่งนี้นี่ แล้วสรุปใครน้ำหนึ่งฮะ น้ำหนึ่ง โอเค เนย ถูกต้อง สำหรับน้ำหนึ่งก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ต้องใช้พลังงานค่อนข้างเยอะมากเลยค่ะด้วยความที่มูดของเรื่องเขาอยากให้มีความสนุกสนานมีความตีกันกัดกันเหมือนลิ้นกับฟันอะไรอย่างเงี้ยแล้วด้วยความที่ตัวเราทั้งคู่เป็นจริงๆจะเป็นคนที่โลแบตเตอรี่เป็นคนที่แบบพูดจาด้วยกันหวานๆพี่ติ๊กทำไมทำอย่างนั้นล่ะก็เลยแบบพอเป็นเรื่องนี้คือทุกอย่างมันต้องอย่างที่พี่ติ๊กบอกค่ะต้องกระฉับกระเฉงทุกอย่างต้องแบบเธอพูดมาฉันพูดกลับเธอตอบมาฉันตอบกลับอะไรเงี้ยตอนถ่ายก็เลยแบบโหเส้นเลือดขึ้นอยู่เหมือนกันนะตอนนั้น หมายถึงผู้กำกับ ผู้กำกับด้วย ตัดไม่ถูก ตัดไม่ถูกเลย ไม่รู้จะห้ามใครก่อนดีอะไรเงี้ยแต่พอแบบว่าได้เห็นตัวทีเซอร์ตัวเทรลเลอร์อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าหายเหนื่อยเลยจากวันที่แบบเราไปออกกองด้วยกันมาทั้งแบบเราแล้วก็พี่ๆทีมงานทั้งผู้จัดทุกคนเราเชื่อว่าทุกคนแบบใส่เต็มกับโปรเจกต์นี้กับซีรีส์ทุกๆเรื่องรวมถึงเรื่องเราด้วยก็เลยแบบรู้สึกดีใจค่ะที่วันนี้ผลงานความเหนื่อยเหล่านั้นของพวกเราทุกคนได้ออกมาสู่สายตาของทุกคนแล้วค่ะ ก็เพราะว่าวันนี้เป็น EP แรกเนาะ อยากให้แนะนำตัวละครหน่อยครับผมนายน้อยหรือว่าพี่ลูกไฟนี่คือคาแรคเตอร์ประมาณไหน อุ้ยสำหรับนายน้อยไฟนะคะ ถ้าเกิดคนอื่นที่แบบว่าได้ดูเรื่องพี่ๆที่ผ่านมาแล้วอะตอนที่น้องไฟเปิดตัวในเรื่องแรกเรื่องพี่ดินก็อาจจะมีความชัดเจนในคาแรคเตอร์ของเขาก็คือเขาจะเป็นคนโผงผางใจร้อนแล้วก็พูดอะไรตรงไปตรงมา อาจจะดูแบบไม่มีฟิลเตอร์บ้าง หรือเปล่านะ อาจจะดูไม่มีฟิลเตอร์บ้างในแบบการแสดงกิริยาท่าทางของเขาแต่ทุกอย่างของเขาทำไปด้วยความจริงใจค่ะแล้วเขาได้รักใครแล้วหรือว่ากับพี่กับน้องเขาก็พร้อมที่จะเสี่ยงชีวิต แล้วก็รักคนที่เขารักอย่างสุดหัวใจค่ะ จบดีรอดและ แล้ว จบดี สรุปเขารักใคร สรุปเขารักใครล่ะ เออ อุ้ยก็ต้องไปรอดูในซีรีส์นะสิ ไม่ใช่รอดูจนถึง EP 8 แล้วมาเจอกันอีกค่ะ แล้วสรุปเขาไม่รักนะนะครับน้องเนยล่ะครับคาแรคเตอร์เรื่องนี้เป็นยังไงบ้างครับ ของเนยคาแรคเตอร์เรื่องนี้กะเพรานะคะ คือถ้าเข้ากับพี่เต๋าที่เป็นพ่อของไฟหรือว่าป้านีหรือทุกคนอ่ะจะเป็นคนที่มีความน่ารักใจดีคือแบบพูดเพราะปกติ แต่ว่าพออยู่กับไฟปุ๊บอะเขาจะเปลี่ยนเป็นอีกคนนึงเลยเขาจะมีความแบบปากค่อนข้างแซบนิดนึง เพื่อต่อสู้กับไฟให้ได้เพราะพี่ฟิลบอกว่าห้ามยอมแพ้เด็ดขาดคือถ้าสมมุติว่าดูชนะไฟไม่ได้อะเขาจะคัดใหม่ทันทีเพื่อให้เอาชนะไฟให้ได้เลย แล้วความที่เขาเป็นคนที่ค่อยๆพูดอ่ะ ใช่ แล้วก็ต้องแบบว่าให้เขามาเถียงแทนแบบให้ทันอ่ะ รู้สึกแบบเฮ้ยลืนตาแบบเนยไหวไหม่ลูกไหวไหม่ลูก ถูกโปรยมาตั้งแต่พื้นเลย นะหนูบูสต์เอเนอร์จียังไงบ้างเลยกับบทนี้ โอ้โห ตอนแรกหนูยังปรับตัวไม่ค่อยได้ค่ะ เพราะว่าไม่ใช่แค่การพูดแต่ว่าพูดให้เร็วแล้วก็น้ำเสียงต้องดูแข็งแรง ต้องมีความ power แต่ว่าพอหนูเป็นคนแบบอย่างเงี้ยค่ะ มีความพูดช้าแล้วก็เสียงก็จะเบาหน่อย แล้วก็เป็นคนหัวช้าด้วยการคิดคำแบบเถียงกันอะหนูก็แบบหนูไม่ไหวอะพี่ฟิวแบบไม่ได้ต้องเอาอีกแล้วพี่ฟิวก็จะช่วยคิดด้วยว่าให้ลองพูดคำนี้สิอะไรเงี้ยเหมือนช่วยบิวให้ แต่พอหลังๆผ่านไปเริ่มชินกลายเป็นว่าฉากดีกันง่ายกว่าเลิฟซีน มีเลิฟซีนด้วยเหรอ เฮ้ยไม่อุ้ย อ๋อพูดผิดค่ะ จะแบบมี เอาดีๆ ได้ไหม ยังปล่อยเป็นเรื่องของ EP ต่อไป ต้องลุ้นกันนะคะ นะแล้วเป็นยังไงบ้างแบบต้องมาช็อตกับเขาว่าน้ำหนึ่งอะซึ่งในชีวิตจริงเราแบบเรียบร้อยมาก
หนูอะ เราสู้เขาได้ใช่ไหมพี่เนย หนูใช่ไหมคะ หนูสู้ สู้ไม่ได้ค่ะ เอ้า แต่ว่าในเรื่องต้องสู้ให้ได้ เราก็เลยเน้นเป็นคำพูดจิกกัดแทน เพราะว่าถ้าน้ำเสียงหรือว่าการใช้ power อะเราอาจจะยากนิดนึง ทีนี้พี่ฟิวก็เลยจัดเป็นประโยคที่แบบเด็ดๆมาหลายประโยคอยู่ที่แบบไปแทงใจดำเขาเลย แสดงว่าเดี๋ยวมีมีมแน่นอน มั้ง มีสิมั่นใจเนยแล้วมั่นใจมีนะครับ มีค่ะชนะได้ค่ะ ชนะได้ค่ะเสียใจคิดจะชนะอย่างเดียว น้ำหนึ่งต้องแบบว่า drop energy เพื่อแบบให้ไปกับเนยได้ไหมหรือยังไงเรา ไม่ดรอป ไม่ดรอปเลยเหรอ ต้องอัพเหมือนกัน อ๋อ ใช่ค่ะ เพราะว่าแบบมันอย่างที่บอกไปมันต้องสนุกมากๆจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าเขาแบบอยากให้มันเต็มที่ทั้งคู่อะไรเงี้ยพี่ฟิวก็จะบอกเสมอว่าวันเนี้ยที่เราถ่ายเราเหนื่อยอะเราทำมันให้เต็มที่เราถ่ายเสร็จแล้ว เราไม่สามารถที่จะกลับมาถ่ายใหม่ได้แล้วอะก็ต้องทำทุกซีนทุกครั้งที่เราได้เข้าซีนให้เต็มที่ที่สุดแค่เหนื่อยกลับไปนอนก็หายเหนื่อยค่ะ นี่แล้วกดดันไหมเพราะว่าเราเป็นเรื่องสุดท้ายแบบปิดซีรีส์ของพี่ๆเลย อุ๊ยค่อนข้างกดดันเลยค่ะ เพราะอย่างที่ทุกคนได้ทราบกันว่า พี่ๆทุกเรื่องที่ผ่านมาทั้ง 3 เรื่องคือได้รับฟีดแบ็กที่ดีมาก แล้วก็ทำออกมากันได้ดีมากๆเลยสำหรับนักแสดงทุกท่านอะไรอย่างเงี้ยพอเรามาเรื่องสุดท้ายก็รู้สึกกดดันว่าอุ๊ยทุกคนจะชื่นชอบในผลงานซีรีส์เรื่องนี้หรือเปล่านะ แต่ก็เชื่อว่าทุกคนจะได้รับความสุขจากการดูซีรีส์เรื่องนี้แน่นอนค่ะ คำถามเดียวกันครับน้องเนยครับกดดันไหมครับ กดดันมากค่ะ คือเราดูมาตั้งแต่เรื่องแรกใช่ไหมคะ ยันเรื่องของล่าสุดของพี่ลมใช่ไหมหนูรู้สึกว่าทั้งการแสดงทั้งแบบทั้งเบื้องหลังเบื้องหน้าเขาอะเพอร์เฟกมาก แต่ว่าอย่างพวกเราค่อนข้างใหม่มากทางการแสดงค่ะ คือแบบว่าผู้กำกับหรือพี่ๆทีมงานอะหนูเชื่อมั่นในฝีมือเขาอยู่แล้ว เพราะว่าจากที่ดูมาคือเลิศมาก แต่ที่ห่วงอะคือการแสดงของเราสองคนที่ค่อนข้างใหม่มากเนี่ยค่ะ วันนี้ก็เลยตื่นเต้นมากที่จะได้ดูว่า เฮ้ยตอนอ่านบทมันสนุกมากเลยนะ แต่ว่าพอมาเป็นเราสองคนเล่นอะมันจะสนุกเท่ากับที่เราอ่านไหม พี่ที่คอนเฟิร์มให้น้องๆอุ่นใจหน่อยครับในฐานะที่คนที่ดูมาแล้วด้วยส่วนหนึ่ง คือเราเท่าที่ดูมาแล้วส่วนหนึ่งคือมีความรู้สึกว่าน้องสองคนอ่ะเป็นที่น่ารักของทั้งพี่ติ๊กเองทั้งทีมงานคือเขาอาจจะเก่าในวงการเพลง แต่อาจจะเป็นน้องใหม่สำหรับงานแสดง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ให้โอกาสน้องๆกันด้วยนะคะ ก็คือแต่ว่าทั้งสองคนเต็มที่มากๆในเรื่องของการแสดงถือแม้ว่าวันแรกเข้ามามันอาจจะไม่ชินบ้าง เพราะว่าเขาแน่นอนว่าเขาถนัดร้องเล่นเต้นรำแต่วันนี้เขาจะต้องมาเป็นนักแสดงบางอย่างมันมีมุมมองที่มันอาจจะเปลี่ยนไปของการเป็นนักร้องบ้าง แต่ว่าเขาก็ปรับสถานการณ์แล้วก็เรียกได้ว่ากลับมาเป็นแบบเฮ้ยเป็นนักแสดงมืออาชีพได้อย่างโดยที่แบบว่าไม่กี่คิวเขาก็เก็ตเขาก็รับรู้เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขาพยายามพัฒนาพยายามที่จะเข้าอะไรทุกอย่างให้ไวเนี่ยแล้วก็มันมีความใสของเขาทั้งคู่มันมีความที่แบบโลกนี้คือโลกที่พร้อมเรียนรู้โลกที่พร้อมความสดใสเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่าการทำงานทุกอย่างมันคือความราบรื่น ความสนุกทุกคนในกองสนุกสนานทำอะไรด้วยความสนุกสนานไปกับเขาด้วย เพราะว่าด้วยตัวบทเนี่ยมันจะค่อนข้างสนุกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการทำงานมันเลยค่อนข้างจะแบบไปแนวทางเดียวกันสนุกสนานเน้นเฮฮาเน้นแบบปาจิงโกะตามพวกเขาไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ครับแล้ววันนี้คือแฟนๆหัวร้อนกันหมดเลยครับข้างล่าง ทำไมคะ แบบมีกิฟต์เอาเวเป็นแบบว่าพวกอีโมจิไฟพวกอะไรพวกนี้แปะตามตัวสีแดงมาหมดถ้าติ๊กว่าเขาคงไม่เกรงใจถ้าเขาดู EP แรกมาก่อนเนี่ยเขาคงใส่เสื้อตามซีรีส์มา เดี๋ยวของเขาจะมีเขาเป็นหัวหน้านายน้อยของเขาอะค่ะ นะก็แสดงว่าแฟนๆให้การตอบรับดีมาก แล้วก็จริงๆต้องบอกว่ามีแฟนคลับตั้งแต่แบบเป็นแบบไอดอลสาวนะจนไปถึงทุกวันนี้น้ำหนึ่งจะบอกอะไรกับแฟนคลับทุกคนนะครับ โหก็ต้องรู้สึกไม่รู้จะแบบแค่คำว่าขอบคุณสำหรับน้ำหนึ่งยังรู้สึกว่าน้อยไปด้วยซ้ำสำหรับการเดินทางตลอด 9 ปีที่กำลังจะ 10 ปีนี้แล้ว แต่ว่าเรายังหันไปแล้วก็เห็นพวกเขาแบบมาสนับสนุนเราอยู่เลย แล้วก็สนับสนุนเราอย่างดีเสมอมา ไม่ว่าเราจะทำอะไรหรือว่าเลือกเดินทางไหนก็ตามเราหันไปเราจะเห็นกำลังใจของเขาอยู่ข้างๆรอบๆตัวเราเสมอ แบบการที่เราได้เข้ามาในซีรีส์เรื่องนี้เราแน่นอนว่าเราเต็มไปด้วยความไม่มั่นใจแน่นอน เราเต็มไปด้วยความกังวล เต็มไปด้วยความกลัวแต่ว่าทุกอย่างมันจะหายไปถ้าเราแบบว่านึกถึงเขาอะค่ะแล้วเรารู้สึกว่าอยากจะทำผลงานซีรีส์เรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งผลงานหนึ่งที่เราภาคภูมิใจแล้วก็อยากให้เขาภาคภูมิใจด้วยค่ะ เจ๋งมากเลยนะครับอย่าบอกอะไรกับแฟนคลับที่ติดตามมา ค่ะหนูเหมือนกันค่ะรู้สึกว่าขอบคุณมากๆเลยระยะเวลาเท่านี้มันเยอะมากจริง ๆสำหรับเราที่
ออกมาบางทีแบบ2-3 ปีเราแทบไม่มีผลงานอะไรออกมาให้ทุกคนได้ดูเลยค่ะ แต่ว่าพวกเขายังคอยที่จะยืนยันที่จะอยู่ข้างๆเราแล้วบางทีพอเราไม่มีงานเขาก็จะเป็นฝ่ายขายให้เราด้วย น้องฉันแบบว่าเก่งนะลองแบบว่าอยากให้น้องเป็นนางเอกหรืออะไรเงี้ยเหมือนเขาคอยแบบซัพพอร์ตเราเสมออย่างเงี้ยค่ะแล้วพอวันนี้ที่อย่างเมื่อเช้าหนูก็นั่งอ่าน DM เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรเลยไม่ต้องกลัวเพราะเขารู้ว่าหนูเป็นคนแบบไม่มั่นใจเขาจะบอกว่าไม่ต้องกลัวเลยเธอเก่งมากแบบว่าเธอไม่เคยทำให้แบบเสียใจเลยเธอเก่งมีเขาอยู่ข้างๆอะไรเงี้ยหนูรู้สึกว่าพอเขารับรู้ว่าเราเป็นคนยังไงอะสิ่งที่เขาจะบอกเราเสมอว่าไม่ว่าจะยังไงเขาจะอยู่ข้างๆหนูก็เลยแบบอยากขอบคุณมากๆแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะแบบมีเขาต่อไปเรื่อยๆ น้ำหนึ่งเอาทิชชู่ให้หน่อยด้วย แต่ตอนนี้น้ำหนึ่งคือความฝันเป็นจริงเพราะได้เป็นดาราช่อง7 ว้าว ช่อง7แล้วรู้สึกไงบ้าง รู้สึกโอ้โหแบบรู้สึกน่าจะเป็นอะไรที่ดีใจเหมือนกันค่ะ เพราะว่าก็เป็นอีกเขาเรียกว่าอะไรตอนนั้นที่เราพูดไปอ่ะก็พูดไปด้วยความแบบเหมือนกึ่งเล่นกึ่งจริงด้วยซ้ำในตอนที่เราไปสัมภาษณ์ แต่ว่ามัน ะ ถูกบันทึกเอาไว้ มันถูกบันทึกว่าเป็นดิจิตอลคุณลองชี้ แล้ววันนี้แบบมันเหมือนฝันนั้นได้กลายเป็นจริงอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าอุ๊ยขอบคุณอะไรก็ตามขอบคุณพี่ติ๊กขอบคุณผู้จัดขอบคุณทีมงานทุกคนพี่ๆทุกคนที่ให้โอกาสน้ำหนึ่งได้เข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในโปรเจกต์นี้ค่ะ โอเคครับงั้นให้ทั้ง3ท่านครับผมฝากซีรีส์เรื่องนี้กับแฟนๆเลยครับทีละคนเลยครับ จริงๆเจ๊ก็บอกว่าเขาไม่ใช่คู่น้องเล็ก แต่จริงๆเขาคือคู่ของพี่คนโต เพราะจริงๆแล้วเขาคือคู่จิ้นคู่แรกๆของความเป็น GL ถ้าหลายๆ คนได้ติดตามเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยเขากำลังจะเอาคู่จิ้นของเขาที่เป็นประวัติศาสตร์มาออกแล้ววันนี้ ประวัติศาสตร์เลย ประวัติศาสตร์ จริงๆเขาก็มีเรื่องราวของคู่เขานะทุกคนเขาไม่ใช่น้องเล็กนะจิ๋วแต่แจ๋วนะคะ ก็ดูผลงานของเขากันด้วยดีกว่าค่ะอ่ะก็ขอวันนี้ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนนะคะทุกสื่อเลยที่มาทั้งสื่อใหญ่สื่อเล็กสื่อทางโซเชียลทุกคนเลยที่วันนี้มาอย่างมากมายที่มาให้กำลังใจน้องๆเขารวมทั้งของติ๊กด้วยนะคะที่แบบว่าเราเดินทางมาถึงกันเรื่องสุดท้าย ซึ่งวันนี้จะเป็น EP แรกของพวกเขาก็หวังว่าจะช่วยซัพพอร์ตช่วยกันผลักดันช่วยกันเทรนเนาะวันนี้เราก็จะมาเทรนกันเพราะว่าปกติเนี่ย4พี่น้อง4บ้านเนี่ยเรามักจะช่วยกันเทรนเสมอก็คือหวังว่าวันนี้พี่ๆทุกคนก็ยังเทรนเราขึ้นกันเป็นอันดับ1กันอีกนี่เราลุยกันต่อเราส่งกำลังใจให้น้องเล็กกันต่อด้วยนะคะขอบคุณอย่างที่บอกมันเยอะแยะมากมายเดี๋ยวไว้บนงานจะขอบคุณอีกทีนึงขอบคุณตอนนี้น่าจะเป็นพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็แฟนคลับทุกคนผู้สนับสนุนทุกคนด้วยค่ะ ครับอ่ะน้องน้ำหนึ่งครับสักนิดนึงครับ ค่ะก็ฝากด้วยนะคะสำหรับซีรีส์เรื่องโซ่รักอาคานีนะคะก็เดินทางมาถึงสุดท้ายแล้วแบบที่พี่ติ๊กบอกเนาะเป็นซีรีส์เรื่องสุดท้ายแล้วกำลังใกล้ที่จะปิดบ้านของเราแล้วคือโปรเจกต์นี้ก็เป็นโปรเจกต์ที่ดำเนินระยะเวลาคือนานมากที่พวกเราได้อยู่ด้วยกันเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะมีความผูกพันกับพวกเราเหมือนที่เราก็รู้สึกผูกพันกับทุกคนเหมือนแบบทุกครั้งที่มันมีเหตุการณ์ที่พวกเราได้มาร่วมกันมันรู้สึกอบอุ่นมากๆก็ฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยค่ะก็รับรองว่าทุกคนจะมีความสุขเมื่อได้รับชมค่ะ เนยครับ หนูไม่ต้องตบมือหนูยังไม่ได้พูด อยากแต่ศอกอะค่ะคือหนูก็รู้สึกขอบคุณมากๆเลยค่ะวันนี้ตื่นเต้นมาก เพราะว่านานแล้วที่เหมือนไม่ได้ยืนต่อหน้าแบบพี่ๆสื่อเยอะๆเลยรู้สึกตื่นเต้นมากๆแต่ว่าอยากให้พี่ๆแล้วก็ทุกๆคนนะคะแบบช่วยกันสนับสนุนดูโซลาคานีด้วยค่ะเพราะพวกเราทั้งแบบพี่ทีมงานแล้วก็พวกเราตั้งใจมากจริงๆแล้วก็โลเคชั่นในเรื่องเดี๋ยวถ้าทุกคนได้เห็นจะรู้เลยว่ามันแบบสวยมากๆค่ะแล้วก็เนื้อเรื่องอะไรต่างๆอยากให้ดูไปถึง EP 8 เลยเพราะว่ามันจะมีการเติบโตของตัวละครด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะวันนี้ดีใจแล้วก็ขอบคุณที่ใจดีกับพวกเรานะคะ ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ